มาเก็บผลไม้มีชื่อว่าเฟอิโคะเกลื่อนเต็มพื้นเลยตอนนี้เป็นต้นไม้ที่แบบว่าไม่ใช่ต้นไม้เป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงที่ประเทศนิวซีแลนด์แต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยมีคนกินนะจริงๆต้นมันเป็นพันธุ์มาจากประเทศบราซิลต้นไม่สูงมากนะต้นเตี้ยๆเล็กๆรู้สึกปีนี้จะลูกใหญ่ปีที่แล้วลูกนิดเดียวเองกินไม่สะใจบ้านเราก็คงเรียกเป็นชื่อเดียวกันแหละมั้งเฟอิโคะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีหรอกมั้งร่วงเดี๋ยวค่อยเก็บเวลากินอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะกลิ่นหอมแบบหอมมากแล้วเนื้อมันจะหวานหวานออกเปรี้ยวๆคนมันก็เลยไม่ค่อยชอบที่เนี่ยแต่ว่าถูกใจข้าพเจ้าเหลือเกินชอบกินรสผลไม้เปรี้ยวๆแบบเนี้ยนี่ลูกเล็กๆกำลังจะโตรีบโตเร็วๆจะได้กินวันนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆงั้นเลยลวงกระเด็นมาไกลมากเปื้อนไปเปื้อนดินนี่แข็งหน่อยๆนี่ก็เด็นมาไกลใช่แข็งนี่เลยใหญ่มากแล้วนี่มาประหลักเนี่ยเหมือนเลยอ่ะไม่ได้คิดนะเนี่ยแต่แบบเหมือนเองอ่ะเฮ้ยทะลึ่งว่ะได้เยอะมากเรามาดูข้างในกันดีกว่าสุดจะเสียเนี่ยเนื้อมันต้องปอกแบบเพราะว่าตรงนี้มันแข็งปอกลึกมากเลยเนี่ยจริงถ้าไม่ต้องปอกก็ได้นะผ่าครึ่งแล้วก็ใช้ช้อนตักก็ได้อยู่แต่ว่าเราชอบแบบนี้นี่เป็นแบบนี้ข้างในมันกินหอมมากเลยกินกับพริกเกลือธรรมดาธรรมดาอร่อยดีก็
ลาตอนกินมันอ่ะกลิ่นมันจะออกหอมหอมอร่อยดิข้างในมัน